สมมติว่าเรามีความเห็นในขณะที่ว่าอันนี้เป็นของเรานะนี่เราในความเห็นอันนี้เป็นของเราสิ่งนี้เนี่ยอันนี้ให้เราต้องอะไรไปเปรียบเทียบว่าข้าพเจ้าสิ่งนี้หมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าใจว่าเป็นของเราอยู่ขณะนี้ที่บ้านเรานั่นแหละที่เราเข้าใจว่าเป็นของเราน่ะเราเอามาเรียบเรียงดูมันจริงไหมเอาส่วนนั้นแหละมาแก้ไขปัญหาเพราะว่าของเราเป็นตัวเหตุให้เกิดปัญหาได้หรือปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากอัตตาตัวเองนี่อย่างหนึ่งนี่คือว่าเกิดขึ้นจากตนนั่นแหละปัญหาอีกมุมหนึ่งเกิดขึ้นจากของตนนี่ปัญหาอยู่ที่นี่ต้นปัญหามันถ้าเรามาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนี้แล้วก็ยากเลยยากมากนี่คือต้นทางของปัญหาจะเกิดขึ้นมีของสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันหนึ่งเกิดขึ้นจากตนสองเกิดขึ้นจากของตนหรือมุมหนึ่งว่าเกิดขึ้นจากเราหรือเกิดขึ้นจากของเราเท่านี้เองในการจะแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เราเมื่อวิญญาตาขึ้นมาแล้วเนี่ยคำว่าตนขึ้นมาแล้วหรือคำว่าตัวเรามีแล้วเนี่ยนึกว่านี่เป็นตัวตนของเราหรือตัวเราถ้าตัวเรามีอย่างนี้นั่นแหละตัวขึ้นที่ตามมาคือว่าของเราจะตามมาอันนี้หนีไม่พ้นมันของคู่กันทำงานร่วมกันจะมีเพียงอย่างหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ถ้ามีเราต้องมีของเราเป็นตัวเพิ่มเป็นตัวบวกเข้าไปการเกิดขึ้นขึ้นว่าตัวเราเป็นเพราะอะไรเพราะความเห็นอีกแหละเพราะตัวความเห็นเนี่ยเป็นตัวโดดเด่นเป็นตัวจุดเริ่มต้นคือจุดนี้ที่เห็นว่าเป็นตัวเราจริงหรือเปล่าทีนี้เอาจุดนี้มาที่คลายปัญหาให้เป็นมันจริงไหมว่าตัวเราจริงๆมันจริงไหมเอามาคิดดูมาพิจารณาดูใครควรดูจะไม่เห็นชัดลงไปว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นตัวตนของเราแน่นอนเป็นเพียงสมมุติพูดกันมาตอนนั้นวันนี้เป็นตัวเราเท่านั้นเองคำว่าตัวเรามีอะไรบ้างคือมีธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมารวมตัวกันอยู่คำว่ารูปแต่ว่ารูปนี่หรือเป็นตัวตนของเราแต่เนี่ยเราเอาตัวนี้มาคลายปัญหาออกมาคลายออกมาคือรูปตัวนี้คือตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวเสริมคือตัวนามคือนามไม่ใช่คือใจเรานั่นแหละท่านนี่ตัวนี้แหละจะเป็นตัวอัตตาภายในคือตัวเราไม่มีอัตตาสองตัวนั่งอยู่เนี่ยมีอัตตาอยู่สองตัวด้วยกันอัตตาตัวหนึ่งเรียกว่าอัตตาอยู่กับเป็นตัวรูปคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่คืออัตตาตัวหนึ่งเป็นตนหนึ่งตนหนึ่งแค่ว่าเป็นนามมันก็ว่าเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณทั้งสี่นี้เป็นอาการของจิตตัวเดียวออกมาจากจิตตัวเดียวนั่นแหละเวทนาสัญญาสังขารเป็นอาการของจิตตัวเดียวออกมาอย่างนั้นคือว่าจิตตัวเดียวมีลักษณะที่ออกมาแสดงตัวมีสี่ทิศของเวทนาทิศของสัญญาทิศของสังขารทิศของวิญญาณนี่จิตเราเป็นตัวทำงานคือเป็นนามตัวนี้รูปตัวเดียวเนี่ยใครเป็นคนก่อสร้างขึ้นมานามเป็นคนก่อสร้างขึ้นมาคือจิตเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็มาหลงตัวเองอีกต่อหนึ่งมาพังจิตต่อจิตอย่างเดียวก็หลงเต็มตัวอยู่แล้วถ้าไม่หลงจะมาสร้างรูปทำไมนั่นดีปัญหามันว่าอย่างนั้นถ้าจิตไม่หลงจะมาสร้างรูปทำไมเพราะมันหลงแล้วจิตนี่มันหลงแล้วนี่มันจึงมาสร้างรูปขึ้นมาใหม่นี่เป็นการมาสร้างรูปคือว่าสร้างภพหรือว่าสร้างชาตินั่นเองนี่คือความเห็นของเราที่ว่าจิตเรามาสร้างภพชาติต่างๆมันดีอะไรแล้วก็มีอุบายถามออกไปอีกก็มีปัญหาถามตัวเองไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร
มีความหวังอะไรมีความหมายอะไรเกิดกับมาในโลกบ่อยๆนั่นเหมือนกับว่าการปฏิบัติเป็นคนว่าเรียบเรียงชีวิตของเราเริ่มต้นมาในชีวิตในชาตินี้ก่อนคือให้เข้าใจว่าชีวิตในชาตินี้ต้องการอะไรกับโลกอันนี้ต้องหาจุดที่เราต้องการก่อนจะไปหลงขนาดนั้นเมื่อเราไม่เข้าใจในจุดที่เราต้องการในชาตินี้เราจะไปรู้จักว่าความต้องการในอนาคตของใจเรามีอะไรบ้างจะรู้ไม่ได้มันยังหลงต่อไปยังไงมันหลงต่อไปในอนาคตเพราะไม่รู้จักว่าวิถีชีวิตในความต้องการของตัวเองความต้องการที่เรามาเกิดในโลกนี้ต้องการมาเกิดเพื่ออะไรหวังอะไรกับโลกอันนี้เราต้องดูเราแล้วก็ดูคนอื่นพร้อมๆกันว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมีความหวังและมีลักษณะนิสัยจิตใจเป็นลักษณะไปแนวทางทิศเดียวกันที่มาเกิดร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นคือว่าการเรียบเรียงดูชีวิตของตัวเองเกิดมาในเบื้องต้นจนขณะนี้ดูเจตนาของตัวเองว่ามาเกิดเพื่ออะไรกับโลกอันนี้โลกอันนี้มันดีอะไรที่มาเกิดบ่อยๆนี่แหละก็ว่าบุคคลที่จะหนีจากโลกเขาจะมาศึกษาเรื่องของโลกให้ดีที่สุดโลกทั้งหมดมันมีดีจุดไหนอะไรเป็นจุดเด่นของโลกในคนยังมาติดกันนักหนมนักหนาดูที่ว่ารสชาติของโลกมันอยู่ตรงไหนที่สัตว์โลกทั้งหลายประกอบกันอยู่นี่โลกใบเดียวเนี่ยสัตว์โลกสัตว์ทุกชนิดมนุษย์เราทุกคนในโลกกันเนี่ยมันมาเกาะมารุมกันกินกันร่วมกันอยู่ในโลกกันนี้มันดีอะไรโลกกันนี้เดี๋ยวนี้เรามาดูโลกนักปฏิบัติเขาจะมาดูตัวนี้ดูเราบ้างดูเขาบ้างว่าทำไมเราจึงไม่เป็นอย่างนี้มีความหวังอะไรมีความตั้งใจเรื่องอะไรของโลกนี้เราต้องมาหาจุดนี้ให้แต่นี่ก็ว่าศึกษาคือการปฏิบัติคือมาศึกษาโลกนั่นเองคำว่าสุตตะหมายถึงการศึกษาศึกษาเรื่องศึกษาโลกที่มีอยู่ในเขาดูทุกวันน่ะทำไมเราไม่โลกเกิดบ่อยๆกับโลกกันว่าศึกษาเนี่ยที่เกิดตัวเองมาเกิดกับโลกแท้ๆไม่รู้จักว่าเราอยู่โลกไหนไม่รู้มันดีอะไรโลกกันเนี่ยนี่คือหาจุดที่เราหลงกันอยู่มาหาแก้ไขปัญหาเราอยู่แล้วนี่เราเกิดกันฟูมเฟือยกันไปในชาตินั้นชาตินี้รวมมาตั้งแต่อดีตชาติหลายกับหลายการที่ผ่านมาก็มาเกิดอย่างนี้จนถึงปัจจุบันก็มาเกิดอย่างนี้อยู่อนาคตชาติหน้าภพหน้าก็จะไปเกิดใหม่ต่อไปเนี่ยเราจึงมองว่าคำว่าวัฏฏะการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของภพชาติต่างๆหรือภพทั้งสามนี่มันเวียนไปยังไงเกิดอะไรเป็นต้นเหตุของมันให้เวียนไปเกิดอย่างนั้น